กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 มีนาคมนี้จากอิทธิพลความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกหนึ่งนายวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศให้ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2560 ที่ผ่านมาโดยอุณหภูมิสูงสุดสูงขึ้นและมีอากาศร้อนต่อเนื่องในตอนกลางวันประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมใต้พัดปกคลุมซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยโดยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่งและจะสิ้นสุดฤดูร้อนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2560 ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 7-10 มีนาคมนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่โดยในช่วงวันที่ 7-9 มีนาคม 2560 ค่ะจะส่งผลกระทบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกส่วนวันที่ 8-9 มีนาคม 2560 จะส่งผลกระทบในภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่จะเกิดจากพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วยทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ